เราไปดูกันที่เรื่องของพายุฤดูร้อนกันหน่อยก็ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็มีการออกมาเตือนแล้วว่าให้ในหลายพื้นที่ให้เฝ้าระวังพายุฤดูร้อนแน่นอนว่าในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาหลายจังหวัดได้รับผลกระทบชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมากเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันหน่อยนะคะว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยตกลงแล้วเนี่ยได้รับความเสียหายกันไปแบบไหนอย่างไรบ้างแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยลงพื้นที่เข้าไปให้การช่วยเหลือแล้วไปเริ่มกันที่กำแพงเพชรกันก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมไปดูที่กำแพงเพชรกันหน่อยทหารจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงจังหวัดกำแพงเพชรเขามีการนำกำลังเข้าไปสำรวจความเสียหายในพื้นที่หมู่10แล้วก็หมู่15นะคะที่อำเภอพรานกระต่ายหลังเกิดพายุลมแรงมีฝนแล้วก็มีลูกเห็บตกด้วยค่ะใน5อำเภอของจังหวัดกำแพงเพชรเมื่อคืนวันที่15จากการสำรวจก็ไปพบว่าบ้านเรือนประชาชนส่วนใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็นหลังคาบ้านเนี่ยก็ถูกลมพายุพัดจนปลิวหายไปเลยหลายหลังบางหลังเนี่ยหายเกือบทั้งหมดนะคะส่วนเนี่ยแบบนี้เลยจริงๆแบบนี้เลยส่วนพื้นที่ทางการเกษตรเนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นสวนกล้วยไข่ก็ถูกลมพัดหักกลางต้นเสียหายหลายแห่งเลยค่ะพายุฤดูร้อนมีการพัดถล่มในพื้นที่5อำเภอของจังหวัดกำแพงเพชรไม่ว่าจะเป็นอำเภอเมืองอำเภอพรานกระต่ายอำเภอไซงามอำเภอลานกระบือและอำเภอคลองขลุงนะคะมีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายเนี่ยจำนวนกว่า400หลังคาเรือนเลยค่ะก็ถือว่าพื้นที่เหล่านี้ได้รับผลกระทบค่อนข้างจะหนักเลยนะฮะโอ้โหใครอยากไปดูอีกหนึ่งพื้นที่ครับคุณผู้ชมฮะไปดูสภาพความเสียหายของบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่ตำบลปลักแรดนะครับอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกที่นี่เองฮะหลังจากถูกพายุฤดูร้อนและก็ลมกระโชกแรงพัดถล่มเมื่อกลางดึก15เมษายนที่ผ่านมานะครับหลังคาปลิวหายเนี่ยบ้านเรือนแถวนี้เนี่ยเป็นแถบๆเลยข้าวของภายในบ้านก็เสียหายเกือบทั้งหมดเลยนะครับซึ่งทางท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะครับคุณชัชพงษ์เอมสุวรรณนะครับรวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มีการลงพื้นที่สำรวจและก็ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับมีการเปิดเผยข้อมูลมานะฮะว่าพายุครั้งนี้เนี่ยพัดถล่มจังหวัดพิษณุโลกใน7อำเภอ20ตำบล48หมู่บ้านครับมีบ้านเรือนราษฎรเนี่ยได้รับความเสียหายรวมแล้วกว่า100หลังคาเรือนนะฮะโดยประมาณ105หลังคาเรือนนะครับโดยพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายหนักมากสุดเนี่ยก็คือพื้นที่อำเภอบางระกำแล้วก็อำเภอเมืองพิษณุโลกนะครับก็เบื้องต้นตอนนี้เนี่ยทางจังหวัดเองมีการมอบถุงยางชีพแล้วก็เงินช่วยเหลือนะครับรายละประมาณ 2,000 บาทด้วยกันพร้อมให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยเข้ามาเร่งแก้ไขระบบไฟฟ้าให้สามารถใช้การได้นะครับแล้วก็มีการออกคำเตือนชาวจังหวัดพิษณุโลกด้วยนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยยังคงต้องเฝ้าระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนกันอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะยังไม่หมดเท่านี้นะใช่ค่ะอันนี้พิษณุโลกนะไปต่อกันที่ศรีขอรภูมิสุรินทร์กันหน่อยละกันค่ะไปดูภาพหน่อยค่ะว่ามีความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ไปกันแถบเหมือนกันจากพายุฤดูร้อนที่พัดถล่มค่ะพื้นที่3ตำบลเลยนะคะในอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์2ครั้งด้วยกันค่ะที่โดนเข้าไปมีช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงเย็นของวันที่15เมษายนนะคะหลังคาบ้านเรือนประชาชนหลายหลังค่ะถูกแรงลมพัดปลิวว่อนไปกลางทุ่งนาเลยแล้วก็ยังรวมไปถึงพวกยุ้งฉางข้าวเปลือกเสียหายจำนวนมากค่ะตอนนี้หน่วยงานในพื้นที่เนี่ยกำลังลงไปตรวจสอบแล้วก็ให้ความช่วยเหลือชาวบ้านนะคะทีนี้ชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์เขาก็เล่าว่าคือลมพายุเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ได้นานหรอกนะประมาณ 5-10 นาทีแต่มันรุนแรงมากแล้วก็สร้างความเสียหายมากด้วยเขาบอกว่าตัวบ้านเนี่ยสั่นคลอนกันเลยทำให้ชาวบ้านเนี่ยเขาต้องรีบวิ่งหนีออกมาแล้วก็ไปกอดต้นไม้เอาไว้แบบนั้นเลยนะคะเพราะว่ากลัวว่าบ้านเนี่ยจะถูกลมพัดปลิวไปทั้งหลังจากพายุผ่านพ้นไปแล้วเนี่ยก็พบว่าหลังคาบ้านไม่เหลือละค่ะปลิวไปตกลงที่กลางทุ่งนาแล้วก็ยุ้งข้าวเปลือกก็เสียหายจนหมดเลยค่ะโอ้โหถ้ายุ้งข้าวเปลือกเสียหายเนี่ยก็แน่นอนว่าข้าวเปลือกข้างในถ้ามีผลผลิตทางการเกษตรเก็บอยู่เนี่ยก็ต้องเสียหายด้วยใช่แล้วค่ะเห็นใจนะครับพี่น้องที่ต้องประสบปัญหาในตอนนี้อยู่นะครับส่วนที่ตำบลกุดแห่อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนะฮะโดนเหมือนกันคุณผู้ชมฮะถูกพายุฤดูร้อนเนี่ยพัดถล่มกลางดึกของคืนวันที่15เมษายนนะครับในพื้นที่5หมู่บ้านแรงของพายุเนี่ยทำให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายประมาณ150หลังคาเรือนเลยนะครับชาวบ้านก็เดือดร้อนหนักมากในตอนนี้
ล่าสุดหน่วยงานในพื้นที่นะครับมีการลงไปสำรวจความเสียหายแล้วก็ลงทะเบียนชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบนะครับมีการมอบสิ่งของช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นไปก่อนนะฮะแล้วหลังจากนี้เนี่ยทางจังหวัดเองจะมีการจัดเตรียมงบประมาณและเจ้าหน้าที่เพื่อเร่งดำเนินการซ่อมแซมบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายต่อไปนะครับก็ต้องช่วยกันนะฮะแต่ละจังหวัดนะครับใช่ค่ะคุณผู้ชมคะทีนี้ไปฟังกรมอุตุนิยมวิทยาเขาบอกกันหน่อยละกันเขาก็รายงานสภาพอากาศเลยนะคะว่าประเทศไทยตอนบนเนี่ยก็คือยังมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในตอนกลางวันนะแล้วก็จะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะก็ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพกันด้วยเนื่องจากว่าสภาพอากาศเนี่ยมันร้อนมากนะแล้วก็ควรหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งระวังอันตรายจากลมที่มันกระโชกแรงอยู่ให้ห่างจากต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างนะคะป้ายโฆษณาต่างๆที่มันไม่แข็งแรงแล้วก็ภาคใต้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งนั่นเองเอาเป็นว่าระวังกันหน่อยละกันเพราะว่าตอนนี้กรมอุตุเองก็ยังเตือนว่าให้ระวังพายุฤดูร้อนอยู่นะคะครับโอ้โหแต่ยังกรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้หลายๆคนบอกฝนตกเยอะร้อนมากร้อนมากนะฮะแล้วอากาศก็เหมือนฝนจะตกแลไม่ตกแลยังไงแต่ว่าสุดท้ายไม่ตกนะฮะแล้วคนก็บ่นกันเหลือเกินว่าอยากให้ตกกรุงเทพบ้างไม่ตกเลยพอไปตกในพื้นที่ต่างจังหวัดปุ๊บก็เนี่ยเป็นพายุเข้าแบบนี้ก็เสียหายหนักอีกนะครับคุณผู้ชมฮะเป็นกำลังใจให้ทุกพื้นที่นะครับ